อกันจุดนี้นะคะเพื่อมาสนุกกันนะครับกับบูธของการเล่นอาหารประเทศไทยและอีกครั้งหนึงว่าเราฉลองครบรอบ 60 ปีการเล่นอาหารประเทศไทยนะครับโดยจะมาของเอามาแจกกันเยอะมากอย่างที่บอกไปมากกว่า100 รายการเดี๋ยววันนี้ก็จะทยอยออกไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะฮะ